คืนนี้มีเรื่องราวของการโจรกรรมที่เนี๊ยบที่สุดและความจริงของชีวิตคนทำงานที่เจ็บปวดที่สุดมาเล่าให้ฟังค่ะ Crime 101 กำกับโดย Barth Layton ผู้กำกับที่เก่งเรื่องการทำหนังอาชญากรรมให้ดูสมจริงสุดๆนำแสดงโดยทีมล้างโลกที่เราคุ้นหน้ากันดีทั้ง Chris Hemsworth Mark Ruffalo Halle Berry และ Barry Keoghan ค่ะสำหรับเรตภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่15 บวกนะคะพอมีฉากแอคชั่นความรุนแรงและการใช้ภาษาที่ค่อนข้างดุเดือดตามสไตล์หนังสำหรับสิ่งที่ชอบมาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยก็คือ Mood and Tone ค่ะมันได้ฟีลหนังอาชญากรรมยุค 90 แบบที่เขาเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จที่มีความดิบความเท่โดยที่ไม่ต้องพึ่ง CG เวอร์วังค่ะและที่สำคัญก็คือต้องย้ำว่าเรื่องนี้พวกเขาไม่มีพลังวิเศษนะคะทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดจากไหวพริบแล้วก็ฝีมือล้วนๆค่ะพอเราเข้าไปดูเนี่ยเราจะได้ทำตัวเป็นสายเผือกค่ะตามติดชีวิตของจอมโจรเจมส์เดวิสที่รับบทโดยคริสแฮมเวิร์ธไปเรื่อยๆค่ะคาแรคเตอร์นี้มีเสน่ห์หล่อเท่มีแผนการและที่สำคัญเลยก็คือถึงแม้จะเป็นโจรแต่ว่าเขาก็มีอุดมการณ์ของเขาค่ะและเรื่องราวมันก็จะพาเราไปให้พบกับชีวิตของคนนั้นคนนี้ในวงการซึ่งมันน่าสนใจแล้วก็เพิ่มความสงสัยให้เราเข้าไปอีกค่ะแต่จุดที่ดูแล้วรู้สึกจี๊ดใจสุดๆเลยจนบางทีก็อยากจะเรียกหนังเรื่องนี้ว่ามันเรื่องพนักงานเก่าหรือเปล่าเพิ่งไปดูพนักงานใหม่มาใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวของคนที่ทำงานในระบบเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นลูเบสนิกตำรวจที่รับบทโดยมาร์ค ลัฟฟาโรคือเขาเป็นตัวแทนของคนทำงานที่โคตรเก่งเลยค่ะแต่ว่าซื่อตรงเกินไปจนไม้บรรทัดยังอายยึดมั่นในทฤษฎีไม่ยอมจับแพ้ไม่รีบปิดจ็อบผลที่ได้คืออะไรคะหัวหน้าเรียกไปด่าค่ะต่อมาคือชารอนคอมส์ค่ะรับบทโดยฮาร์ลีย์เบอร์รี่คนขายประกันอัญมณีที่ทำงานมา11 ปีด้วยความซื่อสัตย์รับผิดชอบสูงปรี๊ดเลยแต่ว่าความเครียดมหาศาลที่เธอแบกไว้เนี่ยกลับถูกใช้เป็นเครื่องมือให้เจ้านายปั่นหัวแล้วก็หวานล้อมเรื่องรางวัลไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นแล้วก็ตำแหน่งงานแต่ว่ากว่าจะรู้ตัวเนี่ยว่าถูกหลอกใช้จนคุ้มแล้วเนี่ยอายุก็ปาเข้าไป53แล้วค่ะนี่มันคือความจริงอันโหดร้ายของพนักงานเก่าชัดๆเลยค่ะนอกจากที่หนังจะพาเราไปเผือกชีวิตการงานของทั้งตำรวจโจรแล้วก็พนักงานขายประกันแล้วนะคะหนังยังมีฉากไล่ล่าที่ดูเดือดกดดันแน่นอนค่ะซึ่งความรู้สึกคือมันกำลังดีมากๆค่ะมันไม่ได้เครียดจนเกินไปมันมีความลื่นไหลดูสนุกไปได้เรื่อยๆแล้วก็ความเก่าของพนักงานเก่าทั้งหลายนี่แหละที่กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ขบวนการโจรกรรมครั้งสุดท้ายใน Crime 101 มันสมบูรณ์แบบค่ะอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Barry Keoghan นะคะเด็กใหม่เลือดร้อนและบ้าคลั่งขั้วตรงข้ามกับจอมโจรเจ้าเสน่ห์อย่างเจมส์เดวิสค่ะโผล่มาทีไรใจวิวว่าความพังพินาศต้องตามมาด้วยแน่ๆเพิ่มดีกรีความระทึกขวัญให้กับหนังได้ดีสุดๆไปเลยค่ะตอนจบหนังจบแบบมี plot twist คือมีการหักมุมนิดๆตามสไตล์แต่บอกเลยว่าเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้นะคะมันมีความระทึกปะปนไปกับความอิ่มเอมใจแบบแปลกๆเหมือนเราได้เห็นคนที่ถูกระบบเมินเนี่ยได้ลุกขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองอะไรประมาณนั้นสรุปเลยนะคะใครที่ชอบแนวชิงไหวชิงพริบชอบมูดหนังยุค 90 เท่ๆหรือว่าใครที่เป็นคนทำงานที่กำลังรู้สึกจี๊ดๆกับระบบอยู่ต้องดูเรื่องนี้เลยค่ะ Crime 101 เส้นทางปล้นโคตรระห่ำฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ